เริ่มจากการกระแทกหัวพอมันจะทำให้เหยื่อมึนตึบแล้วก็ไม่รู้สึกเห็นไหมแกอยากเจอฉันก็มาแล้วแกก็ไปทำให้ฉันผิดหวังแกปล่อยคนตายไป5 คนจากนั้นให้เดนมาสวมรอยเป็นแกแม้แต่คนอย่างฉันก็ว่าแกเลือดเย็นเลยเดนอยู่ไหนแล้วเมื่อแกโง่อยากฆ่าแกมันก็ได้กลับไปสนุกกันต่อยังไงล่ะแต่ฉันรู้ความจริงมันไม่มีทางเหมือนเก่าแกเปลี่ยนทุกอย่างไปไม่มีวันกลับทำไมแกถึงอยากฆ่าฉัน ฉันไม่ได้อยากฆ่าแกเลยไม่มีแกฉันก็หมดสนุกสิกลับไปปล้นไอ้พวกนั้นน่ะเหรอไม่มันเลยวะไม่แกเติมให้กับฉันแกมันสว่าแกฆ่าคนบ้างไงอย่าพูดถึงพวกตำรวจเพราะแกไม่ใช่ถึงแกจะอยากเป็นมากก็เถอะในสายตาพวกมันแกคือตัวประหลาดเหมือนกับฉันตอนนี้มันยังต้องการแกแต่มันไม่ต้องการมันจะเสียใจต่อแกมันแกเป็นขี้เร่นรู้ไว้ศีลธรรมของมันจรรยาของมันไม่แค่พวกตลกเลวแค่สอบว่าปัญหามามันก็ถีบพวกแกสูงนะพวกมันดีก็ต่อเมื่อพวกมันเองยังดีอยู่แต่ฉันจะทำให้ดูเมื่อถึงยามลำบากถ้าผู้เจริญเหล่านี้มันจะกินผู้เดียวกันเองเห็นไหมฉันไม่ใช่ปีศาจร้ายฉันแค่มองเกมค่ะ